วัสดีค่ะช่องอร่อยง่ายๆสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกๆและสมาชิกทุกคนในครอบครัวทานได้ทำได้ง่ายๆนะคะอยู่ที่ไหนก็ทำได้วันนี้นะคะจะทำเมนูน้ำพริกกะปิปลาทูกุ้งสดไปทำกันเลยค่ะน้ำพริกกะปิปลาทูกุ้งสดนะคะวัตถุดิบที่จะใช้มีดังนี้นะคะในส่วนของน้ำพริกนะคะก็จะมีมะนาวพริกขี้หนูสวนมะเขือพวงกุ้งสดกระเทียมน้ำตาลปี๊บกะปินะคะอันนี้ในส่วนของน้ำพริกแต่ส่วนของเครื่องเคียงนะคะส่วนของเครื่องเคียงผักแก้มนี่ก็จะมีดอกสโหน่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทอดกับไข่แล้วก็มีหน่อไม้ต้มแล้วก็มีแครอทนะคะมีแครอทมีข้าวโพดอ่อนมะเขือเปราะผักเคลแล้วก็มีปลาทูด้วยนะคะมีปลาทู2 ตัวด้วยเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเราเริ่มจากเอากะปิมาจีก่อนนะคะแบวใบตองมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราเอากะปิวางอันนี้แดงใช้2 ช้อนแต่ว่าถ้าเค็มเราก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะเพราะว่ากะปิแต่ละเจ้านี่มันไม่เหมือนกันทำให้บางๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไปจีเลยค่ะเปิดแก๊สนะคะจีในกระทะเลยค่ะจีเปิดใช้ไฟอ่อนๆนะคะเราจีกะปิให้สุกแล้วเขาก็จะได้หอมจีกะปิเดี๋ยวแดงไปเตรียมมะนาวก่อนนะคะหลังจากจีกะปิสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราแกะออกมานะคะแล้วเดี๋ยวก็เริ่มทำเลยค่ะไปต้มกุ้งก่อนเปิดไฟเลยค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเอากุ้งไปลวกเลยค่ะใส่กุ้ง5 ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่มากนะคะเป็นกุ้งทะเลอันนี้ต้มแค่พอสุกนะคะเดี๋ยวเราต้มเสร็จน้ำกุ้งเราก็สามารถเอามาใช้ได้เป็นน้ำซุปในการทำน้ำพริกได้ค่ะอันนี้ก็ได้แล้วนะคะตักผักเลยค่ะต่อไปก็
เริ่มตำกะปิเลยนะคะพริกขี้หนูสวนเนี่ยแดงใช้2 ช้อนนะคะแล้วก็ใช้กระเทียม2 ช้อนเช่นกันนะคะ2 ช้อนโต๊ะตามเลยค่ะเราตำได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่กะปิที่เราทำให้สุกที่จี่ไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไป1 ช้อนนะคะแล้วก็ตำต่อกะปินี่เราไม่ต้องใส่ให้หมดก็ได้นะคะเพราะว่าลองช้อนก่อนเพราะกะปิแต่ละเจ้าซื้อมานี่ไม่แน่นอนนะคะบางเจ้าก็เค็มแต่อันนี้มันเป็นกะปิเคยอะค่ะเป็นกะปิทางใต้เดี๋ยวชิมรสชาติแล้วก็ค่อยเติมอีกได้ค่ะใส่นิดหนึ่งก็ประมาณ1 ช้อนครึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนโต๊ะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะชอบรสชาติแบบไหนจะชอบหวานเค็มหรือเปรี้ยวขนาดไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะหลังจากนั้นก็ใส่กุ้งนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงไปตำด้วยกุ้งสดที่เราต้มไว้เมื่อกี้ค่ะหอมมากๆแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตักใส่ถ้วยปรุงข้างนอกนะคะแล้วเอาน้ำที่เราต้มกุ้งไว้เมื่อกี้นะคะใส่ล้างครกมาเขาบอกว่าน้ำล้างครกนี่จะทำให้น้ำพริกกะปิของเราอร่อยแล้วก็เติมมะนาวไป2 ช้อนนะคะ2 ช้อนเติมอีกสักครึ่งช้อนก็เป็น2 ช้อนครึ่งนะคะแล้วก็เติมน้ำปลาไปสักครึ่งช้อนนะคะเพราะว่าจะได้มีรสชาติความหอมของน้ำปลานิดหนึ่งนะคะเติมน้ำปลาไปครึ่งช้อนเติมมากไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเค็มเพราะเราใส่กะปิไปแล้วแค่นี้พอนะคะน้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็ชิมรสชาตินิดหนึ่งนะคะได้แล้วค่ะเพื่อนๆเติมมะนาวอีกสักครึ่งช้อนเป็นใส่มะนาว3 ช้อนแล้วก็เติมน้ำต้มกุ้งไปนิดหนึ่งนะคะน้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปทำในส่วนของ
รื่องเคียงหรือผักจิ้มนะคะ แล้วก็ไปทอดปลาทูค่ะ เดี๋ยวไปต้มผักกันนะคะ เปิดแก๊สแดงต้มน้ำไว้บ้างแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะตอนแรกเราก็เติมอันนี้ไปต้มนะคะ ก็จะมีแครอทค่ะแครอทนี่เรามีทั้งทานสดแล้วก็เอาไปต้มค่ะแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะสำหรับหน่อไม้เดี๋ยวเรายังไม่ต้มเดี๋ยวต้มผักพวกนี้ก่อนนะคะให้ผักพวกนี้สุกก่อนเติมเกลือไปนิดหนึ่งนะคะอย่าแดงต้มต่อให้เสร็จนะคะแครอทสุกแล้วนะคะเราตักพักไว้ก่อนนะคะข้าวโพดอ่อนนี่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแล้วเอาไปแช่น้ำเย็นเลยค่ะน้ำเย็นน้ำธรรมดาข้าวโพดอ่อนก็สุกแล้วนะคะตักพักเอาไว้แล้วแช่น้ำเย็นนะคะน้ำเย็นน้ำธรรมดาไม่ต้องใส่น้ำแข็งต่อไปก็ต้มหน่อไม้นะคะหน่อไม้นี่สุกมาแล้วค่ะต้มแป๊บเดียวก็ใช้ได้ค่ะต้มหน่อไม้เสร็จเราก็ไปพักไว้นะคะต่อไปมาทอดไข่ดอกสโหนกันค่ะดอกสโหนไม่เยอะนะคะแดงใช้ไข่2 ใบพอไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแดงทอดต่อให้เสร็จนะคะโอ้เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะแล้วต่อไปก็มาทอดปลาทูนะคะแดงใช้ปลาทู2 ตัวปลาทูน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆทอดต่อให้เสร็จนะคะแดงจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพมีผักเยอะเลยนะคะเพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วยนะคะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ